เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาพบกับมูมูสเตชันกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครไรเดนโชกุนนะครับที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าตกลงตัวละครไรเดนโชกุนเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วก็เฉยๆอาจจะไม่ต้องกดก็ได้นะครับสำหรับใครที่อวยก็อาจจะกดกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไหนๆเราก็กดมาแล้วเราก็อยากจะปั้นท่านโชกุนให้เก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเราก็จะมาลองดูในคลิปนี้นะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราต้องรู้เกี่ยวกับท่านโชกุนนะครับทั้งเรื่องอาวุธการจัดทีมอาร์ติแฟกต์แล้วก็การคอมโบของท่านโชกุนนะครับก็เราไปรับชมกันเลยครับสำหรับเรื่องสกิลของท่านไรเดนโชกุนนะครับเราอาจจะข้ามการโจมตีปกติไปเพราะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับส่วนสกิล E เนี่ยจะมีการโจมตีต่อเนื่องที่ช่วยเราตีอยู่ได้ตลอดเวลานะครับเป็นเวลา25วิแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสามารถช่วยบัฟพลังโจมตีท่าไม้ตายของเพื่อนๆในทีมรวมถึงไรเดนโชกุนได้ด้วยนะครับโดยสัดส่วนในการบัฟเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังงานที่เรากดใช้ไปในการกดใช้ท่าไม้ตายนะครับอย่างเช่นไรเดนโชกุนจะใช้พลังงานอยู่ที่90ก็จะคูณตัวสัดส่วนตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้โจมตีโดยที่เป็นตัวละครที่เราคอนโทรลอยู่เนี่ยก็จะเหลือพลังโจมตีอยู่แค่ 20% เท่านั้นเองนะครับสำหรับดาเมจเสริมเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับว่าระหว่างมีสกิลช่วยบัฟกับไม่มีเนี่ยมันจะดาเมจแตกต่างกันแค่ไหนนะครับโดยจะลองกับปู่จงแล้วก็ซาระนะครับต่อไปจะเป็นท่าไม้ตายนะครับก็คือจะเปิดดาบฟันออกมาแรงๆ1ทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ร่างดาบเป็นเวลา7วิซึ่งใน7วินี้ถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ศัตรูจะสามารถฟื้นพลังงานให้ตัวละครทั้งทีมได้ด้วยโดยที่จะเกิดขึ้นได้สูงสุดแค่5ครั้งแล้วก็จะเกิดขึ้นได้ทุกๆ1วินะครับส่วนคูลดาวน์เนี่ยดูเหมือนเยอะแต่ว่ามันจะนับคูลดาวน์ตั้งแต่เราเริ่มฟาดดาบในครั้งแรกเลยนะครับพลังงานที่ใช้อยู่90เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับท่าไม้ตายจะมีคำอธิบายอยู่ว่าถ้าเกิดเราเก็บตัว Resolve Stack เนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของท่าไม้ตายให้แรงขึ้นได้โดย Resolve Stack ก็คือวงที่อยู่ข้างหลังท่านโชกุนนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บ Resolve Stack เราจะต้องใช้ตัวละครอื่นๆนะครับใช้ท่าไม้ตายไปเรื่อยๆโดยที่Resolve Stack จะขึ้นเยอะขึ้นโดยขึ้นอยู่กับพลังงานที่ใช้ของตัวละครแต่ละตัวนะครับโดยที่จะมีพาสซีฟอีกตัวหนึ่งของท่านไรเดนโชกุนก็คือพาสซีฟนี้ที่จะทำให้เราสามารถเก็บ Resolve Stack เพิ่มได้2 Stack ทุกๆครั้งที่ตัวละครของเราสามารถรับตัวลูกแก้วพลังงานได้นะครับแล้วก็อีกพาสซีฟสำคัญของท่านไรเดนโชกุนนะครับก็คือทุกๆ 1% ของค่าฟื้นฟูพลังงานของเราที่เกิน 100% ขึ้นไปตอนที่ใช้ดาบฟันในเวลา7วิเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังงานให้เพื่อนในทีมได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็จะได้โบนัสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 0.4% ทุกๆ1การฟื้นฟูพลังงานที่เกิน100ขึ้นไปนะถ้าเกิดว่าคิดง่ายๆก็คือถ้าเกิดฟื้นฟู300ก็จะได้โบนัสไฟฟ้ามา 80% นะครับแล้วก็พาสซีฟตัวสุดท้ายเวลาที่เราเลื่อนขั้นอาวุธประเภทดาบแล้วก็หอกเนี่ยก็จะใช้เงินลดลง 50% นะครับไม่ใช่ตอนตีบวกนะแค่ตอนเลื่อนขั้นเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องกลุ่มดาวนะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะปลดกลุ่มดาวแนะนำว่าให้เลยจาก C1 ไปถึง C2 เลยเพราะว่าเวลาโจมตีศัตรูเนี่ยจะไม่สนพลังป้องกัน 60% ซึ่งถือว่าเท่าที่คำนวณคร่าวๆเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับก็คือบูสต์พลังโจมตีมาได้ประมาณ 43-44% ขึ้นไปส่วนถ้าเกิดใครมีงบมากกว่านั้นอาจจะไปที่ C3 เลยเพราะว่า C3 จะสามารถเพิ่มเลเวลของสกิลท่าไม้ตายได้อีก3เลเวลนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่ชอบสายซัพพอร์ตอาจจะมาถึงกลุ่มดาวที่4ซึ่งหลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายเสร็จแล้วเนี่ยคือเห็นไหมมันเขียนว่าหลังจากใช้ท่าไม้ตายเสร็จแล้วจะบัฟเพื่อนด้วยพลังโจมตี 30% นะครับเป็นเวลา10วิทุกตัวยกเว้นไรเดนโชกุนเองนะครับก็คือเอาไว้บัฟเพื่อนตัวอื่นนั่นแหละกลุ่มดาว5เป็นเพิ่มสกิล E อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลุ่มดาว6นี่ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นทีมที่ของแน่นมากฟื้นฟูเยอะประมาณ1ทุกตัวอาจจะมีเวลาที่เราสามารถวนไปตัวอื่นแล้วก็คูลดาวน์วนมาทันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติคนที่เล่นกับตัวที่คูลดาวน์อาจจะนานหน่อยแล้วก็ฟื้นฟูค่อนข้างเยอะคือเรามั่นใจว่าฟื้นฟูพลังงานกลับมาเต็มเปิดใช้ท่าไม้ตายได้ทันแน่นอนอะไรก็อาจจะไปถึงดาว6แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าก็ค่อนข้างเกินความจำเป็นในปัจจุบันไปนิดนึงสำหรับเรื่อง Resolve เดี๋ยว
เราจะลองไปดูกันนะครับว่าระหว่าง C0 กับ C1 จะมีความแตกต่างกันแค่ไหนครับลองไปดูกันเลยครับต่อไปจะเป็นเปรียบเทียบดาเมจนะครับระหว่าง C0 กับ C2 โดยที่เราจะลองแบบโซโล่ก็คือไม่ใช้ทีมแล้วก็ไม่บัฟอะไรทั้งสิ้นนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นฟูลบัฟนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับในส่วนนี้มีผิดพลาดนิดหน่อยก็คือตอนที่ผมอัดของ C0 เนี่ยผมลืมกดสกิล E นะครับทำให้ดาเมจมันตกลงไปนิดหน่อยแต่ว่าก็จะมีเขียนไว้ว่าถ้าเกิดว่าคำนวณกลับมาแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับไม่มีรีโซฟเลยเนี่ยถ้าเกิดเรามีรีโซฟเต็มแล้วกดท่าไม้ตายจะแรงกว่าประมาณ 55% นะครับแล้วก็ระหว่าง C0 กับ C2 ก็จะมีดาเมจต่างกันประมาณ 40-43% นะครับสำหรับการทำคอมโบของท่านไรเดนโชกุนนะครับตอนเปิดดาบ7วิจะแนะนำเป็น2อย่างนี้นะครับก็คืออันแรกก็คือฟันธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดไปเองส่วนอย่างที่2ก็คือเราจะโจมตี3ทีแล้วก็ชาร์จโจมตีเสร็จแล้วก็จะแดชแคนเซิลทีหนึ่งนะครับทำแบบนี้วนไป3ชุดเสร็จแล้วก็ฟันธรรมดาแล้วก็ชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเพิ่มดาเมจจากอันแรกที่เป็นฟันธรรมดาล้วนๆเนี่ยประมาณ 20% นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะแอดวานซ์มากกว่านี้ก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมลองมาแล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ง่ายที่สุดแล้วในสถานการณ์จริงก็ลองดูนะฮะโอเคสำหรับในส่วนของอาวุธนะครับเราก็จะแนะนำเป็นออกประจำตัวก็คือ Engulfing Lightning นะครับซึ่งก็สำหรับในทั้งด้านแฟชั่นและก็ความสามารถเนี่ยก็คือเหมาะสมอยู่แล้วนะครับเป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับท่านโชกุนต่อมาก็จะเป็น Staff of Coma นะครับซึ่งในบรรดาหอกทั้งหมดก็แรงเป็นอันดับรองลงมาจากอาวุธประจำตัวเนาะส่วนที่เหลือนะครับก็อาวุธ5ดาวทั้งหมดสามารถใช้ได้นะครับซึ่งในความแรงนั้นก็แรงกว่า4ดาวถึงแม้จะเป็น The Cash R5 ก็ยังถือว่าแรงกว่ารวมถึงหอกสกายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเนี่ยที่ความแรงนั้นอาจจะใกล้เคียงกับ The Cash ตอนเปิดดาบนะครับแต่ว่าจะสามารถฟันเพิ่มได้อีก1ครั้งนะครับเพราะว่าได้เพิ่ม Attack Speed มาแล้วก็รวมถึงยังได้ Critical Rate มาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าขัด1ก็จะได้ Critical Rate มา8ส่วนของหอกเขียวก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยในการใช้ก็เพราะว่าต้องออกมายืนตีก่อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ตัวหอกเปล่งแสงนะครับได้เก็บสแต็กก่อนเนาะส่วนโฮม่าก็เหมือนกันก็มีความยุ่งยากนิดหน่อยตรงที่จะต้องเลี้ยงเลือดเพื่อเลี้ยงความแรงไว้นะครับแต่ถึงไม่เลี้ยงเลือดก็ยังถือว่าแรงติดอันดับพวกนี้อยู่ดีส่วนหอกหินก็ต้องใช้โล่ด้วยประมาณครับส่วนอันดับรองลงมาก็จะเป็น The Cash ซึ่งแรงอันดับต้นๆของ4ดาวใน3ตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นหอกที่แรงอันดับต้นๆของ4ดาวนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยถ้าเกิดว่าใครตอนนี้ยังไม่มีหอกอะไรเลยก็สามารถไปทำ The Cash ได้จากการจับปลานะครับก็ไปทำเควสกันได้เนาะส่วนอันดับต่อมาก็จะเป็น3หอกนี้จะมีหอกของลีเย่นะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นในการจัดทีมเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยนทีมเราก็ต้องกังวลเรื่องนี้นิดหนึ่งถือว่าเป็นหอกที่อาจจะไม่ได้ดีมากนักแต่ว่าค่าสเตตัสโดยรวมค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดเราสามารถจัดทีมได้เนาะแล้วก็หอกฟาวเนียสามารถแจกพลังงานได้อาจจะสำหรับคนที่เป็นสายซับแล้วก็หอกโปรโตไทป์สำหรับคนที่อาจจะเคยคราฟมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอย่างอื่นใช้ก็สามารถใช้ไปก่อนได้นะครับส่วนหอกที่เป็นหอกคราฟของอินาซึมะอาจจะไม่ได้แนะนำมากถึงแม้พลังโจมตีต้นสูงประมาณหนึ่งก็จริงแต่ว่าตัวพาสซีฟแล้วก็ตัวออฟลองไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับไรเดนมากนะแต่ถ้าเกิดใครอยากใช้เพื่อเป็นแฟชั่นด้วยก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวเราจะไปลองเปรียบเทียบอาวุธที่ผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองตั้งแต่หอกประจำตัวแล้วก็มีโฮม่าแล้วก็มีหอกเขียวมีหอกสกายนะครับแล้วก็เดธแมทนะ
灼熱の時逃げ道はあります。借りなくじゃあ俺が守る。浄土を開墾稲光すなわち永遠なり。見切りました。สรุปอาวุธอีกทีนะครับเดี๋ยวขึ้นตารางให้ดูเนาะก็เท่าที่ผมมีก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะดูตามเทียร์ลิสต์ประมาณนั้นได้นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องอาร์ติแฟกต์นะครับสำหรับอาร์ติแฟกต์ที่ดีที่สุดสำหรับท่านไรเดนโชกุนก็จะเป็นเซต4เอมเบลมนะครับที่เป็นหัวสุไมสีม่วงนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีอาจจะใช้เป็นโนเบสคู่กับไฟฟ้าหรือว่าคู่กับ Gladiator ชิเมนาวะที่เป็นบวกพลังโจมตีก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับส่วนนาฬิกาแล้วก็ส่วนถ้วยที่หลายๆคนสงสัยก็สามารถใส่ได้ผสมกันได้หลายแบบนะครับอาจจะเป็นใส่นาฬิกาฟื้นฟูแล้วก็ถ้วยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเป็นนาฬิกาฟื้นฟูกับถ้วยโบนัสไฟฟ้าแล้วก็นาฬิกาโจมตีคู่กับถ้วยโบนัสไฟฟ้าก็เป็นไปได้นะครับแล้วแต่อาวุธที่เราใส่เนาะถ้าเกิดว่าอันไหนออฟลองสวยด้วยก็เลือกใส่อันนั้นได้เลยนะครับบางอย่างอาจจะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ยกเว้นถ้าเกิดเราใส่อาวุธประจำตัวของท่านไรเดนที่เราต้องการฟื้นฟูเพื่อเอามาดัน Attack เปอร์เซ็นต์ที่เป็นพาสซีฟเราอาจจะใส่เป็นนาฬิกาฟื้นฟูก็ได้นะครับโอเคที่เหลือก็สามารถสลับกันได้แล้วแต่ว่าอันไหนของเรามีสวยๆเนาะประมาณนี้นะครับในส่วนของหมวกหรือส่วนหัวเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นอัตราคิหรือความแรงคิก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อัตราคิยังไม่เยอะอาจจะยังไม่ถึง 40-50% ก็ใส่ส่วนหมวกเป็นอัตราคิไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ดันได้มากกว่านั้นแล้วอาจจะใส่เป็นหัวความแรงคิก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปเป็นการจัดทีมนะครับของไรเดนตอนนี้จะมีทีมที่เราลองจัดมาดูสัก 2-3 ทีมเป็นตัวอย่างเนาะก็สำหรับทีมแรกจะเป็นทีมที่ไว้ทำโชว์เคสนะครับก็คือทุกตัวถ้าเกิดสมมติเราปั้นจริงๆสามารถแรงได้หมดอาจจะไม่ใช่แค่โชว์เคสไรเดนอย่างเดียวก็ได้คืออาจจะเป็นทั้งทีมเลยก็ได้สำหรับเบนเน็ตแล้วก็คาซึฮะซาระเนี่ยก็เป็นตัวที่ถ้าไม่ตายแรงได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าปั้นมาสุดๆจริงๆนะแล้วก็3ตัวนี้สามารถทำให้ท่านไรเดนแรงขึ้นไปแบบมากๆเลยยิ่งเฉพาะซาระ C6 เนี่ยสามารถช่วยได้เยอะมากๆครับเบนเน็ตอาจจะไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วส่วนทีมต่อมาจะเป็นทีมกายภาพนะครับซึ่งการมาของท่านไรเดนเนี่ยทำให้ยูล่านั้นพลังโจมตีถ้าไม่ตายซึ่งแรงอยู่แล้วแรงขึ้นไปได้อีกนะครับรวมถึงการที่แปะธาตุไฟฟ้าได้ตลอดเวลาทำให้ยูล่าเนี่ยได้รับผลประโยชน์เต็มๆคือได้ลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรู 40% ได้ตลอดนะครับเพราะยูล่าเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะส่วนซีเนียนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะใส่ก็ใส่เป็นปู่จงก็ได้นะครับเป็นตัวโล่ตัวอื่นๆทำให้เล่นง่ายขึ้นเพราะว่ายูล่าเนี่ยแล้วระหว่างช่วงเวลาที่เปิดท่าไม้ตายเนี่ยมันจะเหมือนอาจจะวุ่นวายนิดนึงถ้าเกิดว่าสมมุติต้องมานั่งวิ่งหลบอะไรเงี้ยจะเสียดาเมจไปด้วยนะครับเบนเน็ตไม่ต้องพูดถึงเนาะเป็นตัวฮิลด้วยตัวเดียวในตีนี้นะครับตีบนก็เหมือนกันตีล่างก็เหมือนกันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องทั้งบัฟดาเมจแล้วก็ฮิลก็เลยใส่มาแล้วรวมถึงการที่ใน2ทีมล่างเนี่ยสามารถทำสันพ้องไฟแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของทั้งทีมได้เพิ่มอีกถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับส่วนทีมสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีตัว5ดาวเยอะก็สามารถใช้เป็นทีม4ดาวก็คือเป็นทีมชาตินั่นแหละที่เขาเรียกกันว่าทีมชาตินะครับ National Team จะมีเซียงหลิงมีเบนเน็ตมีนายน้อยซึ่งทุกตัวในนี้สามารถได้รับประโยชน์จากสกิลของท่านไรเดนสกิล E นะครับที่ทำให้ท่าไม้ตายแรงขึ้นแล้วก็ท่านไรเดนก็ได้รับประโยชน์จากการที่มีเบนเน็ตมีดาบน้ำของนายน้อยเวลาฟันจึ๊กก็มีดาบน้ำออกมาได้ด้วยเหมือนกันส่วนเซียงหลิงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าสามารถสร้างดาเมจไฟได้เรื่อยๆวงกว้างด้วยนะครับทำให้เล่นง่ายแล้วก็ใช้ทรัพยากรไม่เยอะตัวเหล่านี้ส่วนใหญ่คนก็จะมีกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นของที่ใช้อัพนะครับจะต้องไปตีจากพวกซามูไรแล้วก็โรนินแล้วก็ตัวของเลเวลอัพจะต้องใช้ตีบอสค้างคาวไฟฟ้าต้องทำเควสก่อนนะฮะแล้วก็อันนี้ต้องทำเควสหลักเหมือนกันเป็นคุณผู้บริหารนะครับก็
ต้องไปตีอันนี้ส่วนนี้เป็นดันเจียนก็ดูที่เป็นเสาโทริอินะอย่าตีผิดวันนะครับเพราะว่าเป็นดันเดียวกันหมดนะครับส่วนสกิลที่แนะนำให้อัพก็เป็นถ้าไม่ตายนำถ้าเกิดเหลือค่อยไปสกิล2แล้วก็โจมตีปกติอาจจะไม่อัพเลยก็ได้หรือถ้าเกิดใครอวยก็อาจจะอัพไว้ก็แล้วแต่ครับประมาณนี้สำหรับตัวอย่างทีมที่เราได้ลองจัดกันไว้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเอาไปลงอบิสชั้น12ห้อง1ดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ来戦はっ風の雲の行くごと油断ならぬ戦況だ知恵はっそれ聖なる来光ここより弱滅の時裁きの雷裁きのディスクに乗れるかい粉々よ反逆の音を奏でろ目には目をみんながそばにいるあたいの最強の音を聞け強烈のようにうなれ砕け散るここより弱滅の時裁きの雷水槽の技を食らいなさ動くべきだ見切りましたみんながそばにいる裁きの雷無我の境 สำหรับคลิปนี้ก็ขอสรุปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะเดี๋ยวกลัวมันจะยาวเกินไปเนาะก็สำหรับท่านไรเดนโชกุนนะครับก็ถือเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งนะครับก็มีความสามารถในการซัพพอร์ตแล้วก็ถ้าเกิดว่าของแน่นประมาณหนึ่งก็สามารถใช้เป็น DPS ได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับถ้าเกิดเราอวยยิ่งเราอวยเราก็สามารถเอามาใช้ได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเทียบกับเทพอีกทั้ง2คนที่อยู่ข้างๆเนี้ยถ้าเกิดว่าเทียบแล้วผมยังรู้สึกว่าจงหลียังเป็นตัวที่ must have มากกว่าไรเดนโชกุนนะครับหรือเวนติที่มีความสามารถในการรวบที่ตอนนี้ก็ยังหาใครมาเทียบยากนิดนึงนะครับยกเว้นคาซึฮะที่จะเป็นการรวบอีกแบบหนึ่งไปแทนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงขั้นเข้าขั้นโกงขนาดนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะข้ามก็อาจจะข้ามได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้อวยจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการจัดทีมนิดหน่อยที่ตัวธาตุไฟฟ้าตอนนี้อาจจะไม่ได้สามารถเข้ากันได้กับทุกทีมอย่างเช่นปูหรือว่าเวนตินะครับที่แทบจะเรียกได้ว่าสามารถไปได้ทุกทีมเลยก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายครับ